ไม่เข้าเลยปล่อยไปก่อนเธอปล่อยไปก่อนเราค่อยใส่ทีหลังแทกขึ้นใหม่ไปเลยปล่อยวางมาเลยวางมาเลยยังค้างอยู่ไหมครับยิงเป้าขาดเลยถ้านั้นแล้วปลดสไลด์ยังแล้วนะสไลด์จับปืนรับปืนด้วยนะครับห้ามไกลแต้มแรกก็เป็นจุดแรกที่เราควรจะปรับกันเนี่ยเราไปหาความชำนาญได้ยินเรียบร้อย